คลิปนี้จะมาแชร์ประสบการณ์เทรดทำกำไร342เหรียญหรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 11,000 กว่าบาทด้วยรูปแบบเทคนิค FMZ จะใช้ไทม์เฟรม5นาทีและ1นาทีในการเข้าเทรดมือใหม่ดูคลิปนี้จบก็สามารถลองทำตามได้เลยซึ่งสำหรับเพื่อนๆคนใหม่ที่ไม่รู้อะไรเลยแล้วมาเจอคลิปนี้เป็นคลิปแรกแพลตฟอร์มที่ผมใช้วันนี้นับก็จะเป็นของ Olimtrade นะครับก็สามารถดูได้ที่ลิงก์รายละเอียดใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับหรือว่าที่คอมเมนต์ปักหมุดเมื่อเพื่อนๆกดเข้าไปที่ลิงก์แล้วนะครับก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้ก็กดเข้าร่วมตรงนี้นะฮะหลังจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆใส่อีเมลแล้วก็รหัสผ่านให้เรียบร้อยก็สามารถสร้างบัญชีเทรดได้แล้วนั่นเองโอเคนะครับหลังจากที่เพื่อนๆนะมีบัญชีเทรดแล้วนะเมื่อล็อกอินมาครั้งแรกนะครับก็จะเจอลักษณะหน้าตาแบบนี้เลยซึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งานผ่านมือถือก็สามารถเทรดได้เหมือนกันก็จะมีในส่วนของแอป Olimtrade นะสามารถโหลดผ่าน App Store แล้วก็ล็อกอินเข้ามาได้เหมือนกันเลยโดยทีนี้เรามาเซตอัพตั้งค่ากราฟแล้วก็อินดิเคเตอร์กันก่อนเปิดกราฟมาครั้งแรกนะเพื่อนๆก็จะเป็นกราฟแผ่นภูมิลักษณะแบบนี้ให้มาตรงนี้นะครับก็คลิกเข้าไปนะแล้วก็จะเปลี่ยนจากแผ่นภูมิพื้นที่ให้เป็นกราฟแท่งเทียนลักษณะแบบนี้ซึ่งเราก็จะใช้ในส่วนของกราฟแท่งเทียนนี้ในการเทรดนะฮะหลังจากนั้นให้เพื่อนๆมาตรงนี้นะครับเปลี่ยนตรง5วินาทีตรงนี้ให้เป็น 5M ก็คือจะใช้ไทม์เฟรม5นาทีในการเทรดเป็นหลักสำหรับเทคนิคในคลิปนี้แล้วก็ให้เพื่อนๆมาตรงการวิเคราะห์เชิงเทคนิคแล้วก็คลิกเข้าไปนะฮะหลังจากนั้นนะครับก็จะเจอในส่วนของอินดิเคเตอร์ก็ให้ติ๊กลงมานะฮะแล้วก็เลือกไปที่ซิกแซกแล้วก็กดเข้าไปนะครับเพื่อนๆจะเห็นค่ามาตรฐาน10กับ5ตรงนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะเราก็จะใช้ค่าตรงนี้แหละในการเทรดนะครับแล้วก็สำหรับสีนะเราก็จะไม่เปลี่ยนเช่นกันจะใช้เป็นสีเหลืองลักษณะแบบนี้เลยหลังจากนั้นนะครับก็กดกลับได้เลยแล้วก็มาเพิ่มเครื่องมือตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปได้เลยแล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับเลื่อนลงมาเลือกตรงหัวข้อ Oscillatorแล้วก็จะเจอในส่วนของ MACD อันแรกเลยคลิกเข้าไปนะแล้วก็เข้ามาตั้งค่าเพื่อนๆจะเห็นในส่วนของตัวเลข12 26แล้วก็9ตรงนี้นะครับผมก็จะไม่เปลี่ยนนะครับก็จะใช้ค่ามาตรฐานตามนี้แต่ก็จะเปลี่ยนในส่วนของสีนะสำหรับในส่วนของ MACD Line ตรงนี้นะผมก็จะใช้เป็นสีเหลืองนะครับแล้วก็เส้น Signal ตรงนี้ผมก็จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงนะครับแล้วก็สุดท้าย Histogram นะครับผมก็จะใช้ออกประมาณสีเขียวเทาประมาณนี้นั่นเองนะแล้วก็ให้เพื่อนสังเกตในส่วนของรูปตรงนี้นะผมก็จะใช้เป็นรูปแบบที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของฮิสโตแกรมนั่นเองหลังจากที่เราตั้งค่าสีแล้วก็ฮิสโตแกรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้รูปแบบหน้าตาลักษณะแบบนี้เลยนะสำหรับในส่วนของอินดิเคเตอร์นะครับโดยก่อนอื่นนะครับเรามาทำความเข้าใจ Fair Value Gap หรือว่า FVG กันก่อนนะซึ่งผมก็จะให้เป็นพระเอกหรือว่าไฮไลท์สำคัญในคลิปนี้เลยซึ่ง FVG นะครับเอาสั้นๆเลยนะก็คือช่องว่างของราคาในแท่งเทียนหรือว่าสภาวะอิมบาลานซ์ความไม่สมดุลของแรงซื้อแล้วก็แรงขายในขณะนั้นโดยจะประกอบไปด้วย3แท่งเทียนก็คือแท่งที่1แท่งที่2และแท่งที่3ซึ่งแท่งที่2จะต้องมีเนื้อเทียนที่ไม่ติดไส้แท่งที่1และแท่งที่3แบบนี้ก็จะเรียกว่า FVG ที่สมบูรณ์โดย FVG นะครับจะมีสีเดียวกันหรือว่าแท่งที่1และแท่งที่3จะเป็นคนละสีก็ได้หมดนะขอแค่แท่ง2มีช่องว่างของราคาก็พอนะครับเรามาดูออเดอร์แรกนี้ผมก็เห็น FVG ใน M5 แล้วนะครับก็เลยตีเส้นเอาไว้เป็นกรอบที่จะใช้หาจุดเข้าเทรดแล้วก็ในส่วนของ MACD Histogram ช่วงนี้ก็มีการบ่งบอกว่ามีแรงซื้อด้วยนั่นเองแล้วทีนี้ย่อมาดู Time Frame M1 นะเพื่อหาจุดเข้าเทรดโดยดูจากแนวสวิงซิกแซกที่อยู่ในกรอบ FVG M5 นะครับอย่างในจังหวะนี้ก็อยู่ตรงจุดนี้พอดีผมก็ทำการ pending order เอาไว้ตรงราคา15294นั่นเองก็จะ pending รอฝั่งขาบายแล้วก็กำหนดหมดเวลา2นาทีนะครับตอนนี้ก็มีหน้าที่รออย่างเดียวเลยกราฟยังไม่ลงมารับนะฮะผมคิดว่าน่าจะอีกสักพักใหญ่ๆ A few minutes later โอเคตอนนี้นะครับกราฟก็ได้ลงมารับออเดอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วตรงที่จุด pending พอดีเลยหลังจากมาแตะปุ๊บเนี่ยกราฟก็มีการดีดขึ้นเลยดีที่ผมอยู่หน้าจอพอดีนะก็เลยกดอัดทันได้นะครับก็ดูจากทรงกราฟเนี่ยมีโอกาสที่ชนะได้สูงนะมาแตะจุดแนวตามเทคนิคก็คือ FVG แล้วก็มีนัยยะสำคัญแนวสวิงก่อนหน้าตรงบริเวณ M1 แบบนี้ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้นะผมก็มองเป็นซับไพเดิมนะกราฟอาจจะลงมาแตะแล้วยังไม่สามารถทะลุลงผ่านไปได้นะครับ
ก็เกิดการดีดขึ้นไปแล้วก็ปิดเขียวอยู่ในตอนนี้นะครับถ้าเราเปิด M5 นะก็จะได้ในส่วนของจุดบริเวณแนวปลายไส้แบบนี้เลยนะครับซึ่งก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะสำหรับในส่วนของออเดอร์แรกนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับจังหวะนี้เปิดกราฟมากดขึ้นไปก่อนเลย$60เพราะมีการรีเจ็คนะแล้วก็กราฟลงมาแตะแนวสวิงกดย้ำแก้ไม้แรกไปอีก$150เพื่อได้จุดที่ดีกว่านั่นเองเดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมด้วย M5 นะครับทีนี้ผมก็ตีในส่วนของเส้นแนวนอนเอาไว้เนาะก็ตีไว้2เส้นให้เป็นกรอบ FVG นั่นเองนะครับทีนี้เพื่อนๆอาจสงสัยในส่วนของ MACD Histogram M5 นะฮะยังไม่คอนเฟิร์มแนวโน้มเป็นแรงซื้อหรือขาขึ้นเลยแต่ทำไมถึงกล้าใช้เทรดในเมื่อไม่ครบเงื่อนไขอันนี้อาจจะมีคำถามในใจนะฮะซึ่งผมก็ต้องยอมรับตรงๆเลยจังหวะนี้ผมไม่ได้ใช้ MACD Histogram เพราะว่าผมโฟกัสในส่วนของแนวตรงนี้อยู่ก็คือเป็นแนวซับไพเดิมที่โดนทำลายไปก่อนหน้านี้ปกติถ้าเจอรูปแบบกราฟลักษณะนี้ที่ลงไปรีเทสซับไพเดิมมักจะมีโอกาสเด้งขึ้นเสมอๆนะฮะเพราะว่าเป็นแนวนัยยะสำคัญก่อนหน้านี้นั่นเองยิ่งเป็นในส่วนของ M5 ด้วยเนี่ยก็จะมีความแข็งแรงอย่างน้อยๆเขาก็ต้องมีปฏิกิริยาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นบริเวณโซนนี้นะครับแล้วก็ย่อมาดู M1 โซนก็ตรงกับซับไพ M5 ด้วยนะฮะตรงบริเวณ FVG ด้วยผมจึงตัดสินใจในการกดเข้าเทรดอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นไปก่อนหน้านี้นะครับก็อย่างที่ผมบอกกราฟลงมาชนปุ๊บเด้งขึ้นเลยแต่ไม้แรก$60ตรงนี้นะครับก็ยังมีลุ้นอยู่นะฮะกราฟมีการยึกยักไปมาไม่ขึ้นไปไหนสักทีนะฮะก็เสี่ยงอยู่นะสำหรับในส่วนของไม้แรกสุดท้ายยังไงปิดแดงนะก็แพ้ไปนะสำหรับในส่วนของ$60นิดเดียวจริงๆนะครับแต่ก็ยังมีในส่วนของออเดอร์ที่แก้ไม้เอาไว้$150ก็เหลือไม่กี่วิแล้วสุดท้ายก็สามารถบวกคืน cover ออเดอร์ที่แพ้ไปก่อนหน้านี้ได้นะครับอันนี้คือประวัติที่ผมจะให้ดูเนาะเห็นไหมครับตรงราคาเปิดแล้วก็ราคาปิดห่างกันแค่2จุดแค่นั้นเองก็แพ้ได้นะฮะดังนั้นเพื่อนๆควรบริหารพอร์ตก่อนการเทรดทุกครั้งด้วยนะครับซึ่งในการบริหารพอร์ตของผมเนี่ยผมก็จะคิดง่ายๆเลยนะจะเทรดจังหวะละ 10% ของพอร์ตนะครับอย่างผมเทรดไม้ละ$100เนี่ยพอร์ตของผมต้องมีขั้นต่ำอย่างน้อย$1,000นะครับถึงจะสามารถออกออเดอร์ที่$100อย่างที่เพื่อนๆเห็นนี้ได้นะดังนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพอร์ตยังเล็กอยู่นะก็ลองหารสัก 5% หรือว่า 10% อย่างที่ผมทำก็ได้นะครับก็จะเป็นการเซฟก่อนนั่นเองนะถ้าเกิดว่าวันหนึ่งแพ้ประมาณ3ไม้ติดนะก็จะเลิกนะฮะมาเรามาดูจังหวะกดลงกันบ้างเอาแบบช้าๆเนาะเปิดกราฟมาเนี่ยผมก็ตีกรอบ FVG เอาไว้ตรงนี้ใน time frame 5 นาทีก่อนเลยแล้วย่อไปที่ time frame 1 นาทีผมก็เทรดลงไปก่อน$100แล้วทีนี้กราฟก็มีการกระชากขึ้นไปอีกก็ทำการกดย้ำลงมาอีก$150เป็นออเดอร์ที่2โดยเหตุผลในการกดเทรดลงทั้ง2ออเดอร์นี้ก็คือเพื่อนๆสังเกตดูซ้ายมือในส่วนของซิกแซกนะฮะก็บริเวณตรงนี้เกิด1สวิงนะครับแล้วก็ตรงนี้อีก1สวิงนั่นเองของไทม์เฟรม1 นาทีนะที่อยู่ในกรอบ FVG M5 นะครับซึ่งทั้ง2จุดเนี่ยก็มีนัยยะที่ทำให้กราฟเด้งก็คือจุดแรกตรงนี้ทำสวิงขึ้นไปเทสแนวแล้วมีการย่อลงนะฮะแล้วจุดที่2ลงมาเทสแล้วมีการเด้งขึ้นไปดังนั้นก็มีโอกาสที่กราฟปัจจุบันนี้อาจจะไม่ผ่านได้นะฮะโดยจังหวะกดเทรดก็จะเร็วนิดนึงผมสังเกตเห็นมีรีเจ็คทิ้งไส้ก็กดเข้าทันทีเลยอันนี้ต้องอาศัยประสบการณ์นิดนึงนะในการดู price action ของแท่งเทียนประกอบนะครับถ้าย้อนมาดู M5 เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าได้ประมาณด้านบนปลายไส้เลยนะตรงบริเวณกรอบ FVG ตรงนี้นะฮะก็คือออเดอร์$150นะครับแล้วก็เพื่อนๆดูด้านล่างนี้นะฮะในส่วนของ MACD Histogram นะก็มีการอยู่ด้านล่างศูนย์นะสลับในส่วนของขึ้น Histogram นะครับซึ่งก็บ่งบอกว่าช่วงนี้มีแรงขายอยู่โอกาสที่กราฟอาจจะลงต่อก็ยังมีอยู่นะครับตอนนี้กราฟก็มีการย่อลงมาเป็นแท่งแดงแล้วนะก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะสำหรับในส่วนของจังหวะนี้ซึ่งรูปแบบเทคนิคในคลิปนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีพื้นฐานในส่วนของ FVG แล้วก็การดู MACD Histogram ก่อนหน้านี้นะครับที่ผมได้แชร์ไอเดียไปหรือว่าที่ได้ลงคลิปไปก่อนหน้านะครับก็จะประยุกต์จากตรงนั้นมานะครับเพียงแค่เพิ่มในส่วนของซิกแซกแล้วก็ย่อมาดูแท่งเทียน M1 นะเพื่อได้จุดเทรดที่ดีมากยิ่งขึ้นเท่านั้นเองนะครับโดยในรูปแบบเดิมก็ใช้ได้นะครับสำหรับคนที่ไม่อยากจะสวิตช์หลาย time frame นะครับผมก็ยังใช้อยู่นะ
แล้วก็รูปแบบนี้ก็สามารถเพิ่มเข้าไปเป็นไอเดียอีก1ทิกก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับสำหรับคนที่ต้องการความแม่นยำแล้วก็จุดเข้าที่ชัวร์โดยวิลเลจจากที่ผมแบ็กเทสก็จะดีกว่าแนวทางก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับโอเคสรุปนะครับถ้าใครจะลองใช้วิธีการเทรดในคลิปนี้เนี่ยหัวใจหลักสำคัญเลยต้องมอง Fair Value Gap หรือว่า FVG ให้เจอก่อนแล้วดูแนวโน้มแรงของ MACD Histogram ประกอบหลังจากนั้นย่อไทม์เฟรมหาจุดเทรดตรงสวิงซิกแซกในกรอบ FVG แค่นี้ก็จะเป็นการครบเงื่อนไขเทรดเซตอัพแล้วนั่นเองและสิ่งสำคัญเลยที่อยากจะบอกเพื่อนๆไม่มีเทคนิคเซตอัพไหนที่สามารถชนะตลาดได้ 100% ดังนั้นเพื่อนๆทุกคนหลังจากที่ดูคลิปนี้จบต้องลองนำไปแบ็กเทสกันก่อนนะฮะโอเคสำหรับเพื่อนๆคนใหม่นะครับถ้าดูมาถึงตอนนี้นะแล้วยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับก็สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะผมก็ได้ทิ้งลิงก์สมัครเอาไว้ให้แล้วนะครับซึ่งในส่วนของ Olimtrade นะครับก็จะมีบัญชีทดลองหรือว่าบัญชีเดโมให้ได้ลองเทรดนะก็คือ $10,000 แบบฟรีๆเลยก็สามารถใช้ตรงนี้ฝึกฝนให้เข้าใจมั่นใจก่อนที่จะเติมเงินจริงก็ได้นะครับแล้วก็ตอนนี้ผมได้มีกลุ่มแจ้งเตือน Signal Alert เอาไว้ให้สำหรับเพื่อนๆคนใหม่ทุกคนที่มองหา FVG ยังไม่เป็นยังไม่คล่องโดยก็มีทั้งคู่เงินทองคำและคริปโตถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถสแกน QR Code ผ่าน Line Official บนหน้าจอตรงนี้ได้เลยซึ่งกลุ่มนี้ก็มีมูลค่านะครับผมก็ตั้งใจสร้างขึ้นมาโดยจ้างโปรแกรมเมอร์เขียนโค้ดโดยเฉพาะให้สำหรับเพื่อนๆคนใหม่ที่ติดตามและอยากลองเทรดด้วยรูปแบบเทคนิคนี้จริงๆได้เข้ากันแบบฟรีไม่ได้เก็บตังค์เพิ่มเติมขอแค่ทำตามกฎกติกาเงื่อนไขเท่านั้นเองนะครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆติดตรงไหนหรือว่ามีคำถามที่ไม่เข้าใจตรงส่วนไหนนะครับก็สามารถพิมพ์สอบถามกันเข้ามาที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมก็จะมาอ่านแล้วก็จะตอบให้นั่นเองแล้วก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ